การฝึกสติให้รู้จริงทำให้ชีวิตมีความสุขได้ท่ามกลางโลกดิจิทัลที่วุ่นวายสวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้อยากชวนทุกท่านมาพูดคุยเรื่องใกล้ตัวมากแต่หลายคนอาจมองข้ามนั่นคือสติโดยเฉพาะในยุคที่โลกหมุนเร็วข้อมูลข่าวสารโซเชียลมีเดียเข้ามาในชีวิตเราแทบตลอดเวลาหลายคนรู้สึกว่าชีวิตเหนื่อยง่ายใจวุ่นวายฟุ้งซ่านทั้งที่ไม่ได้ทำงานหนักกว่าเดิมแต่ใจกลับไม่เคยได้พักคำถามคือเราจะมีความสุขได้อย่างไรในโลกดิจิทัลที่เต็มไปด้วยการดึงความสนใจแบบนี้พระพุทธเจ้าทรงให้คำตอบไว้ชัดเจนมากคำตอบนั้นคือสติสติคืออะไรในความหมายของพระพุทธเจ้าสติไม่ใช่การเพ่งไม่ใช่การบังคับใจให้สงบและไม่ใช่การหนีโลกสติคือความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ในปัจจุบันขณะรู้ว่ากำลังเห็นรู้ว่ากำลังฟังรู้ว่ากำลังคิดรู้ว่ากำลังรู้สึกอะไรอยู่พูดง่ายๆคือรู้ตามความเป็นจริงในขณะปัจจุบันขณะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเมื่อใดที่มีสติเมื่อนั้นปัญญาจะเกิดเมื่อปัญญาเกิดความทุกข์จะค่อยๆคลายโลกดิจิทัลทำให้เราเผลอหลงอย่างไรลองสังเกตชีวิตประจำวันของเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตั้งใจจะดูแค่5 นาทีแต่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงไม่รู้ตัวไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอแต่เพราะใจเราไม่มีสติคอยรู้ทันโลกดิจิทัลไม่ได้ผิดเทคโนโลยีไม่ได้เป็นศัตรูแต่ปัญหาคือเราใช้อุปกรณ์ด้วยความเผลอไม่ใช่ด้วยความรู้ตัวเมื่อเผลอใจถูกดึงเมื่อถูกดึงใจฟุ้งเมื่อฟุ้งใจทุกข์นี่คือเหตุปัจจัยตามหลักปฏิจจสมุปบาทอย่างง่ายๆสติรู้จริงคือหัวใจสำคัญการฝึกสติที่พระพุทธเจ้าสอนไม่ใช่แค่รู้ผิวเผินแต่คือรู้จริงรู้จริงหมายถึงรู้ว่าความคิดเกิดแล้วก็ดับรู้ว่าอารมณ์สุขทุกข์ไม่เที่ยงรู้ว่าความอยากไถจออยากตอบแชทเป็นเพียงอาการของใจเมื่อรู้จริงใจจะไม่ถูกลากไปง่ายๆเหมือนเรายืนดูรถวิ่งบนถนนไม่จำเป็นต้องวิ่งตามทุกคันวิธีฝึกสติแบบง่ายในชีวิตดิจิทัลไม่ต้องหนีโลกไม่ต้องเลิกใช้โทรศัพท์แต่ให้ใช้ด้วยสติ 1. ฝึกสติกับลมหายใจวันละเล็กน้อยวันละ 5-10 นาทีแค่รู้ลมหายใจเข้าออกไม่ต้องทำให้พิเศษนี่คือการตั้งหลักให้ใจ 2. ก่อนหยิบโทรศัพท์ถามใจตัวเองสั้นๆหยิบเพราะจำเป็นหรือหยิบเพราะเผลอแค่นี้ก็เกิดสติแล้ว 3. ขณะใช้งานรู้ทันอารมณ์รู้ว่ากำลังเพลินรู้ว่ากำลังหงุดหงิดรู้ว่ากำลังเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่ต้องห้ามแค่รู้ผลของสติคือความสุขที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งกระตุ้นเมื่อสติเกิดบ่อยใจจะเริ่มนิ่งโดยธรรมชาติไม่ใช่นิ่งเพราะกดไว้แต่นิ่งเพราะเข้าใจเราจะพบว่าความสุขไม่จำเป็นต้องมาจากยอดไลค์ไม่ต้องมาจากการยอมรับแต่เกิดจากใจที่ไม่ถูกลากไปตลอดเวลานี่คือความสุขที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าสุขจากความไม่ประมาทฝากข้อคิดก่อนจบโลกจะวุ่นวายแค่ไหนไม่สำคัญเท่าใจเราวุ่นวายหรือไม่ถ้าเราฝึกสติให้รู้จริงแม้อยู่ท่ามกลางโลกดิจิทัลใจก็ยังสงบได้มีความสุขได้และเติบโตอย่างมีปัญญาขอเชิญทุกท่านเริ่มจากวันนี้เริ่มจากลมหายใจนี้เริ่มจากการรู้ตัวเล็กๆแต่สม่ำเสมอเพราะทางพ้นทุกข์ไม่ได้อยู่ไกลแต่อยู่ตรงความรู้ตัวในปัจจุบันขณะนี้เองขอความสุขความสงบและปัญญาจงมีแด่ทุกท่านครับสาธุ